ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะคะ วันนี้พวกเราจะพากันย้อนเวลากลับไปไกลนิดนึงค่ะ ไกลถึงสมัยพุทธกาลเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะไกลมากเพื่อไปค้นหาจุดกำเนิดของกฎระเบียบที่สำคัญมากๆ ข้อหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ นั่นก็คือเรื่องของการขโมย อ่าฮะ ที่ในทางศาสนาเขาเรียกว่าทุติยปาราชิก ถูกต้องค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงขั้นสูงสุดข้อที่ 2 เลยนะคะ โดยข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากพระไตรปิฎกพระวินัยปิฎกเล่มหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ชื่อว่าพระธนิยอุมภาการบุตร คือเป้าหมายของการเจาะลึกในวันนี้เนี่ยเราอยากให้เห็นภาพครับว่า กฎหมายหรือข้อบังคับในยุคโบราณแบบ มันไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาลอยๆในสุญญากาศนะครับ ไม่ได้นั่งคิดกันขึ้นมาเองเฉยๆแน่นอน ใช่ครับ แต่มันเกิดจากธรรมชาติความผิดพลาดของมนุษย์เรานี่แหละ รวมถึงการทดสอบหาช่องโหว่ของคำพูด แล้วก็ผลกระทบที่มันบานปลายไปเรื่อยๆ จนนำไปสู่ความจำเป็นที่จะต้องวางรากฐานกฎเกณฑ์เพื่อรักษาความสงบสุขของส่วนรวมครับ บันทึกทางศาสนาชุดนี้มีโครงสร้างที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันไม่ได้แบบเป็นคำสอนที่ให้มาท่องจำกันแบบแข็งทื่อ จริงครับ มันมีจังหวะการเล่าเรื่องที่เหมือนกับซีรีส์กฎหมาย หรือพวกซีรีส์สืบสวนสอบสวนชั้นดีเลยล่ะฮะ คือเราจะได้เห็นตั้งแต่ประเด็นเรื่องการทำลายทรัพย์สิน การที่บุคคลนำเอาความเชี่ยวชาญส่วนตัวมาใช้ในทางที่ผิด หรือการอาศัยช่องว่างทางภาษาเพื่อบิดเบือนเจตนารมณ์ของพระราชาเลยนะคะ ไปจนถึงกระบวนการพิจารณาคดีความที่ก้าวหน้ามากๆ ถึงขั้นต้องมีการเรียกพยานผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายบ้านเมืองมาให้ปากคำเลยครับ โหฟังดูทันสมัยมากเลย ถือเป็นกรณีศึกษาที่สะท้อนมิติทางจิตวิทยา แล้วก็โครงสร้างสังคมในยุคนั้นได้อย่างลุ่มลึกมากค่ะ เอาล่ะ เรามาแยกแยะเรื่องนี้กัน จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ภูเขาคิชกูฏในเขตพระนครราชคฤห์ค่ะ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็มีพระภิกษุหลายรูปที่มักคุ้นกัน เขาได้สร้างกุฏิเล็กๆ ที่มุงด้วยหญ้า อยู่บริเวณเชิงเขาเพื่อใช้เป็นที่พักชั่วคราวตลอดช่วงเข้าพรรษาครับ ทีนี้พอหมดฤดูฝนผ่านไป 3 เดือนพระรูปอื่นๆ เขาก็ทำการรื้อกุฏิเก็บหญ้า เก็บไม้แล้วก็ออกเดินทางจาริกไปที่อื่นตามปกติวิถีของสมณะใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่มีพระรูปหนึ่ง คือท่านพระธนิยกุมภการบุตร ตัดสินใจที่จะปักหลักอยู่ตรงนั้นต่อไปเลยครับ ทั้งในฤดูฝน ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนเลย การตัดสินใจลงหลักปักฐานอย่างถาวรในโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อความชั่วคราวนั้น มันนำมาซึ่งปัญหาเชิงปฏิบัติทันทีเลยค่ะ แน่นอนครับ กุฏิที่ทำจากหญ้าและไม้เล็กๆ มันเป็นสิ่งที่รื้อถอนได้ง่ายมาก วันหนึ่งในขณะที่ท่านพระธนิยะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตเนี่ย ก็มีกลุ่มคนหาบหญ้าและคนหาฟืนผ่านมาเห็นกุฏินี้เข้า เขาก็เลยถือวิสาสะรื้อกุฏิแล้วก็ขนเอาหญ้ากับไม้เหล่านั้นไปจนหมดเกลี้ยงเลยครับ ความน่าหงุดหงิดมันอยู่ตรงที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะคะ โดนไปหลายรอบเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ พอกลับมาเห็นกุฏิหายไป ท่านก็ไปหาวัสดุมาสร้างใหม่ แต่ปรากฏว่าพอออกไปบิณฑบาตอีก กลุ่มคนหาบหญ้าคนหาฟืนก็มารื้อแล้วขนไปเป็นครั้งที่2 โอ้โห แล้วท่านก็พยายามสร้างใหม่อีกเป็นครั้งที่3แล้วก็โดนขโมยรื้อไปเป็นครั้งที่3อีกค่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ สถานการณ์นี้เปรียบเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้วินัยของการปล่อยวางขาดสะบั้นลงเลย คือท่านไม่ได้แค่รู้สึกโกรธธรรมดานะคะ แต่ท่านนึกย้อนกลับไปถึงตัวตนในอดีตก่อนที่จะมาบวชค่ะ อดีตของท่านคืออะไรนะครับ ท่านเคยเป็นผู้สำเร็จศิลปะในการชั่งหม้อ หรือพูดง่ายๆ คือเป็นช่างปั้นดินเผาระดับปรมาจารย์มาก่อนค่ะ ท่านก็เลยตัดสินใจว่า ในเมื่อทำกุฏิหญ้าแล้วโดนขโมยบ่อยนัก ก็จะใช้2 มือนี้ขยำโคนสร้างกุฏิด้วยดินล้วนๆมันซะเลย ประเด็นที่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมนี้คือการปะทะกัน ระหว่างข้อวัดปฏิบัติของสมณะกับอีโก้หรือความภาคภูมิใจในทักษะวิชาชีพเดิมค่ะ เมื่อเผชิญกับปัญหาที่แก้ไม่ตกเนี่ย ท่านเลือกที่จะถอยกลับไปหาตัวตนเดิมที่คุ้นเคยนะครับ ท่านลงมือขยำโคนจำนวนมหาศาลเลย สร้างกุฏิที่ทำจากดินล้วนๆด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วกระบวนการมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ จากนั้นท่านก็รวบรวมหญ้า ไม้แล้วก็มูลโคงมาทำเป็นเชื้อเพลิง แล้วทำการเผากุฏินั้นจนสุกเลยค่ะ โหกระบวนการทางนี้มันไม่ต่างอะไรกับการสร้างเตาเผาเครื่องปั้นดินเผาขนาดยักษ์เลยนะครับ ใช่เลยค่ะ แล้วรายละเอียดที่บันทึกไว้เกี่ยวกับสเปคของกุฏินี้ แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบของงานช่างเลยนะคะ เอกสารบรรยายว่ากุฏิดินเผาหลังนี้ มีความงดงามโดดเด่นมาก มีสีด่างสด
เห็นว่ามีเปรียบเทียบสีด้วยใช่ไหมครับ ค่ะเขาบอกว่าสีแดงเหมือนแมลงค่อมทองซึ่งเป็นแมลงปีกแข็งที่มีสีเหลือบทองสวยงามสะดุดตามากๆค่ะแล้วที่ล้ำลึกไปกว่านั้นคือ เนื้อดินมันสุกได้ที่จนถึงขนาดที่เวลาเกิดการกระทบเนี่ยมันจะส่งเสียงเหมือนเสียงกระดิ่งเลยครับ กุฏิหลังนี้จึงไม่ใช่แค่ที่พักอาศัยแล้วนะคะแต่มันคืองานศิลปะชิ้นเอกที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความสมบูรณ์แบบของช่างปั้นเลยค่ะแต่ความสมบูรณ์แบบในโลกของศิลปะเนี่ยกลับเป็นรอยด่างพร้อยในโลกของธรรมวินัยนะครับ ยังไงคะคือเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากภูเขาคิชกูฏพร้อมกับภิกษุจำนวนมาก แล้วทอดพระเนตรเห็นกุฏิสีแดงสดหลังนี้ แทนที่จะทรงชื่นชมในความประณีตของชิ้นงาน พระองค์กลับทรงสอบถามถึงที่มาที่ไปครับ อือหือแล้วพอทราบว่าเป็นผลงานของท่านพัทนิยะพระองค์ก็ทรงติเตียนอย่างหนักเลยครับ โดยทรงเรียกการกระทำนี้ว่า เป็นของโมฆะบุรุษ หรือผู้ที่กระทำอันสูญเปล่าจากความดีงามครับ แต่การสร้างกุฏิที่สวยงามแล้วก็ทนทานมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรนี่คะทำไมถึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกตำหนิอย่างรุนแรงถึงขั้นนั้นนะคะนี่คือจุดที่ต้องเจาะลึกลงไปถึงแก่นของปรัชญาเลยครับ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า การกระทำของพระธนิยะเนี่ยขาดความเอ็นดู ขาดความอนุเคราะห์ และเป็นการเบียดเบียนหมู่สัตว์อย่างมหาศาลเลยครับ อ๋อหมายถึงตอนที่เผาดินใช่ไหมคะใช่ครับ กระบวนการขยำโคลนปริมาณมหาศาล และก็การสุมไฟเผาจนดินสุกทั้งหลังเนี่ยย่อมส่งผลให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เช่นแบบพวกแมลงไส้เดือน หรือสัตว์หน้าดินต่างๆ ต้องตายไปเป็นจำนวนมากเลยครับ เพียงเพื่อสนองความต้องการที่พักอาศัยที่สวยงามทนทานของคนคนเดียวถูกต้องครับ มันขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับหลักการพื้นฐานที่ต้องมีความเมตตาและไม่เบียดเบียน พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุรูปอื่นๆทำลายกุฏินั้นทิ้งทันทีเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างแก่ภิกษุรุ่นหลังใช่ไหมคะครับผมแล้วก็ได้ทรงบัญญัติเป็นกฎเบื้องต้นว่า ห้ามภิกษุทำกุฏิด้วยดินล้วนใครฝ่าฝืนจะต้องอาบัติทุกกฎซึ่งหมายถึงการกระทำที่ผิดพลาดและไม่เหมาะสมครับตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆหลังจากที่กุฏิดินเผาแสนสวยงามถูกเพื่อนภิกษุด้วยการทุบทำลายทิ้งตามพุทธบัญชาท่านพระธนิยะก็ยอมรับให้รื้อถอนโดยไม่ขัดขืนนะคะแต่ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยก็ยังคงอยู่ใช่ไหมครับใช่ค่ะกุฏิหญ้าก็โดนชาวบ้านรื้อกุฏิดินก็ถูกเบื้องบนสั่งทุบเป้าหมายต่อไปที่ท่านมองเห็นคือการทำกุฏิไม้ค่ะฮะแต่ไม้ที่ท่านเล็งไว้เนี่ยไม่ใช่เศษไม้ตามป่าตามเขาที่หาได้ทั่วไปนะคะท่านกลับพุ่งเป้าไปที่ไม้ของหลวงซึ่งเป็นไม้สงวนของรัฐค่ะบันทึกระบุไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ไม้คงหลวงในที่นี้เนี่ยคือไม้ที่ทางการเก็บรักษาไว้สำหรับซ่อมแปลงพระนครและเก็บไว้เพื่อใช้ในคราวมีอันตรายครับถ้าเทียบกับบริบทการบริหารจัดการรัฐในปัจจุบันมันก็คือพวกทรัพยากรสำรองแห่งชาติใช่ไหมคะใช่ครับเป็น National Reserve ที่มีไว้เพื่อความมั่นคงของรัฐและรับมือกับภัยพิบัติฉุกเฉินการที่บุคคลธรรมดาจะเข้าไปแตะต้องทรัพยากรระดับนี้ถือเป็นเรื่องที่เกินจินตนาการมากแต่ท่านพระธนิยะก็ใช้วิธีเดินเข้าไปหาเจ้าพนักงานรักษาไม้ค่ะซึ่งมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วอธิบายถึงความรันทดที่กุฏิหญ้าโดนขโมยและกุฏิดินโดนสั่งทุบแล้วก็เอ่ยปากขอไม้หลวงไปสร้างกุฏิซะงั้นใช่ค่ะแน่นอนว่าเจ้าพนักงานปฏิเสธทันทีโดยให้เหตุผลที่หนักแน่นว่าไม้เหล่านี้เป็นของสงวนจะมอบให้ใครไม่ได้เด็ดขาดเว้นเสียแต่ว่าพระเจ้าแผ่นดินจะรับสั่งให้พระราชทานเท่านั้นค่ะสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือกลวิธีในการหลบหลีกอุปสรรคของท่านพระธนิยะครับแทนที่จะล่าถอยเมื่อได้ยินคำปฏิเสธท่านกลับสร้างข้ออ้างขึ้นมาในทันทีเลยครับท่านอ้างว่ายังไงคะท่านกล่าวว่าขอเจริญพรไม้เหล่านั้นพระเจ้าแผ่นดินพระราชทานแล้วประโยคนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เปิดเปลือกให้เราเห็นโครงสร้างทางสังคมในยุคนั้นเลยนะคะจริงครับทำไมเจ้าพนักงานระดับสูงที่ดูแลทรัพยากรของชาติถึงยอมปล่อยไม้ไปเพียงเพราะคำพูดลอยๆประโยคเดียวนั่นน่ะสิคะคำตอบคือสังคมในยุคนั้นเป็นระบบที่พึ่งพาความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ trust based society ในระดับที่สูงมากโดยเฉพาะกับนักบวชครับบันทึกได้สะท้อนความคิดของเจ้าพนักงานรักษาไม้ไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าเขามองสมณะเชื้อสายพระสากยบุตรว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสงบมีศีลแล้วก็มีกัลยาณธรรมค่ะได้ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนี้แหละครับเขาจึงเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่าสมณะระดับนี้ไม่มีทางที่จะกล้ากล่าวคำเท็จเพื่อเอาสิ่งของที่พระราชาได้ไม่พระราชทานมาเป็นของตนแน่นอน
เขาจึงสั่งให้คนงานตัดไม้สงวนเหล่านั้นเป็นท่อนๆแล้วบรรทุกขึ้นเกวียนไปส่งให้ท่านพระธนิยะสร้างกุฏิอย่างหน้าตาเฉยเลยค่ะแต่การนำทรัพยากรสำรองระดับชาติออกไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ยย่อมสร้างแรงกระเพื่อมที่ไม่อาจปกปิดได้ครับใช่ค่ะผลกระทบนี้ลุกลามเมื่อวัสการพราหมณ์มหาอำมาตย์ผู้ทรงอิทธิพลแห่งมคธรัฐเดินทางมาตรวจราชการและต้องการตรวจสอบสต็อกไม้หลวงค่ะจึงถูกนำไปให้พระสร้างที่พักใช่ไหมคะใช่ครับจึงนำความกราบทูลถามพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งมคธรัฐโดยตรงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงครับพระเจ้าพิมพิสารเองก็ทรงประหลาดใจอย่างมากเลยค่ะเพราะพระองค์ไม่เคยมีพระราชโองการเช่นนั้นจึงรับสั่งให้ทหารไปจับกุมตัวเจ้าพนักงานรักษาไม้มาสอบสวนอ้าวซวยเลยทีนี้ค่ะเมื่อท่านพระธนิยะเห็นเจ้าพนักงานที่ตนเองไปขอไม้ถูกจับมัดเดินผ่านมาก็เลยสอบถามจนทราบว่าเป็นผลพวงจากเรื่องไม้หลวงท่านพระธนิยะก็เลยแสดงความรับผิดชอบใช่ไหมครับใช่ค่ะด้วยการกล่าวว่าไปเถิดท่านแม้อาตมาก็จะไปแล้วตัดสินใจเดินทางไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารที่พระราชนิเวศด้วยตนเองเลยค่ะการเผชิญหน้ากันระหว่างพระภิกษุกับพระราชาในท้องพระโรงถือเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดมากเลยนะครับถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่เราจะพบว่าบทสนทนาที่เกิดขึ้นในพระราชวังนั้นไม่ใช่แค่การสอบสวนการขโมยของธรรมดานะคะแต่มันคือการต่อสู้ทางกฎหมายที่ลึกซึ้งในเรื่องของความหมายของคำหรือ semantics ครับเมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาว่าได้เอาไม้สงวนของหลวงไปจริงหรือไม่ท่านพระธนิยะตอบรับตามความจริงค่ะพระเจ้าพิมพิสารจึงทรงแย้งว่าพระองค์มีราชกิจมากมายทรงจำไม่ได้ว่าเคยพระราชทานไม้เหล่านี้ให้ตอนไหนจึงขอให้ช่วยอธิบายรายละเอียดครับการหยิบยกข้ออ้างของท่านพระธนิยะตรงนี้ถือเป็นการใช้เหลี่ยมคูทางกฎหมายที่เฉียบแหลมแต่ก็อันตรายมากนะคะท่านอ้างอิงถึงอะไรครับท่านเตือนความจำพระราชาว่าในช่วงที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ใหม่ๆพระองค์เคยเปล่งวาจาไว้ประโยคหนึ่งว่าหญ้าไม้และน้ำข้าพเจ้าถวายแล้วแก่สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายโอ้โหท่านพระธนิยะดึงเอาสุนทรพจน์ระดับชาติมาตีความแบบตัวอักษรเพื่อสร้างความชอบธรรมในการครอบครองไม้สงวนของหลวงเลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะนี่คือการบิดเบือนเจตนารมณ์ของกฎหมายโดยอาศัยช่องโหว่ของภาษาเลยพระเจ้าพิมพิสารทรงอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องชี้แจงความหมายที่แท้จริงของพระราชดำรัสนั้นครับพระองค์ทรงอธิบายว่าคำพูดที่ให้ใช้หญ้าไม้และน้ำนั้นทรงหมายถึงทรัพยากรตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในป่าซึ่งไม่มีบุคคลใดหวงแหนครับคือเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของนักบวชไม่ได้มีความหมายครอบคลุมมาถึงการอนุญาตให้บุกรุกเอาไม้สงวนของหลวงที่รัฐจัดเก็บไว้ใช่ไหมคะถูกต้องครับพระองค์ถึงกับตรัสเตือนสติอย่างรุนแรงเลยนะครับว่าหากเป็นสามัญชนทั่วไปที่บังอาจใช้เล่ห์เหลี่ยมเช่นนี้เพื่อเอาทรัพย์สินของรัฐเนี่ยจะต้องรับโทษสูงสุดคือถูกฆ่าถูกจองจำหรือถูกเนรเทศไปแล้วแต่เนื่องจากท่านพระธนิยะอยู่ในสถานะของบรรพชิตพระเจ้าพิมพิสารจึงทรงตัดสินใจละเว้นโทษทางอาญาให้โดยตรัสว่ารอดตัวไปได้เพราะบวชอยู่แต่ก็ทรงกำชับอย่างเด็ดขาดว่าอย่าได้กระทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกแม้จะสามารถเอาตัวรอดจากกฎหมายบ้านเมืองมาได้ด้วยสถานะทางศาสนาแต่ผลกระทบที่ตามมากลับเลวร้ายยิ่งกว่านั้นค่ะกระแสสังคมใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะประชาชนและสังคมที่รับรู้เรื่องราวต่างพากันเพ่งโทษติเตียนและแสดงความผิดหวังอย่างรุนแรงเกิดวิกฤตความศรัทธาครั้งใหญ่เลยผู้คนเริ่มตั้งคำถามนะครับว่าสมณะเหล่านี้อ้างตัวว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมแต่กลับไม่มีความละอายกล้าใช้เล่ห์กลหลอกลวงเอาทรัพย์สินของรัฐจากพระราชาได้แล้วประชาชนคนธรรมดาจะเหลือความเชื่อถืออะไรได้อีกแรงกดดันจากสังคมนี่แหละค่ะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเสียงวิจารณ์ที่ขยายวงกว้างทำให้พระภิกษุรูปอื่นๆทนไม่ได้และนำเรื่องราวทั้งหมดไปกราบทูลพระพุทธเจ้าซึ่งนำไปสู่กระบวนการพิจารณาที่เข้มข้นที่สุดเลยนะครับพระพุทธเจ้าทรงเรียกประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่สอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดจากพระธนิยะแล้วก็ทรงติเตียนพฤติกรรมนี้อย่างหนักว่าไม่ใช่กิจที่สมณะพึงกระทำและที่สำคัญที่สุดคือการกระทำเช่นนี้ไม่ได้สร้างความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในชุมชนเลยมีแต่จะบ่อนทำลายความศรัทธาที่สังคมมอบให้ค่ะแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงจุดหักมุมที่แสดงให้เห็นถึงความล้ำลึกของการวางระบบกฎระเบียบอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะพุทธเจ้าไม่ได้เพียงแค่กล่าวตักเตือน หรือสั่งลงโทษแล้วจบเรื่องใช่ไหมคะ ใช่ครับพระองค์ทรงต้องการสร้างบรรทัดฐานที่ชัดเจนพระองค์ทรงหันไปสอบถามภิกษุรูปหนึ่งซึ่งในอดีตเคยดำรงตำแหน่งเป็นมหาอำมาตย์ผู้พิพากษาของรัฐมาก่อนครับ พระองค์ทรงตั้งคำถามทางนิติศาสตร์ ว่าตามกฎหมายของพระเจ้าพิมพิสารนั้น การจะลงโทษโจรหนักถึงขั้นประหารชีวิตจำคุก หรือเนรเทศจะต้องเป็นกรณีที่มีการขโมยทรัพย์สินมูลค่าประมาณเท่าไหร่ การตั้งคำถามนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า กฎหมายทางศาสนาไม่สามารถแยกขาดจากบริบทของกฎหมายบ้านเมืองได้เลย เป็นการหาจุดเชื่อมโยงระหว่างศาสนาจักรและอาณาจักรจริงๆค่ะ อดีตผู้พิพากษาได้กราบทูลว่า โทษทันขั้นสูงสุดนั้นจะถูกบังคับใช้ เมื่อมีการขโมยทรัพย์ที่มีมูลค่าตั้งแต่1 บาท หรือ5 มาสักขึ้นไป ซึ่ง5 มาสักเนี่ยเป็นหน่วยเงินตราที่ใช้ในกรุงราชคฤห์ยุคนั้นนะครับ ค่ะ เมื่อได้รับมาตรฐานที่ชัดเจนตามกฎหมายของรัฐแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงใช้เกณฑ์นี้มาบัญญัติเป็นสิกขาบทที่เรียกว่าปฐมบัญญัติ หรือข้อกำหนดแรกเริ่มของทุติยปาราชิกเลยค่ะ ว่าภิกษุใดถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยเจตนาขโมย ในมูลค่าที่เทียบเท่ากับเกณฑ์ที่พระราชาสามารถลงโทษได้ นั่นคือ5 มาสะภิกษุนั้นจะต้องอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระทันทีครับ เป็นการกำหนดเส้นแบ่งที่ชัดเจนและสอดคล้องกับมาตรฐานทางสังคมอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่าทำไมองค์กรขนาดใหญ่อย่างคณะสงฆ์หรือแม้แต่โครงสร้างสังคมโดยรวมเนี่ยถึงมีความจำเป็นต้องมีกฎระเบียบที่ตายตัวและเด็ดขาด ในตอนท้ายของเรื่องราวพระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายถึงวิสัยทัศน์เบื้องหลังการสร้างกฎหมาย ซึ่งเรียกว่าอำนาจประโยชน์10 ประการค่ะ หลักการนี้แทบจะเป็นคัมภีร์ของการบริหารจัดการองค์กรที่ทันสมัยมากเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น การตั้งกฎนั้นก็เพื่อความดีงามและสำราญของหมู่คณะ แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อข่มบุคคลผู้เก้ออยาก ซึ่งหมายถึงการสร้างกลไกจัดการกับคนดื้อด้าน หรือผู้ที่ไร้ความละอาย เพื่อไม่ให้คนกลุ่มนี้มาทำลายบรรยากาศส่วนรวมค่ะ และก็เพื่ออยู่สำราญของคนมีศีลด้วยครับ ให้คนที่ดีสามารถใช้ชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ได้โดยไม่ต้องคอยหวาดระแวง นอกจากนี้ยังมองการไกลไปถึงการป้องกันปัญหาทั้งในปัจจุบันและอนาคต และเพื่อรักษาความเลื่อมใสของชุมชนเอาไว้ การอธิบายเหตุผลทั้ง 10 ประการนี้ เป็นการตอกย้ำว่ากฎเกณฑ์ถูกสร้างขึ้นมา ก็เพื่อปกป้องระบบนิเวศของส่วนรวม จากการกระทำที่เห็นแก่ตัวของปัจเจกบุคคลนั่นเองค่ะ เป็นการถอดบทเรียนที่ทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากครับ และนี่ก็พาพวกเรามาถึงบทสรุปของการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ สิ่งที่เอกสารทางประวัติศาสตร์ชุดนี้พยายามบอกเราก็คือ กฎระเบียบที่ดูเคร่งครัดและมีโครงสร้างซับซ้อน ล้วนมีรากฐานมาจากจุดอ่อนและพฤติกรรมที่ผิดพลาดของมนุษย์ทั้งสิ้นครับ ใช่เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากความภาคภูมิใจในทักษะทางวิชาชีพของช่างปั้นคนหนึ่งที่บดบังวิจารณญาณจนนำไปสู่การทำลายสิ่งแวดล้อม ลุกลามไปสู่การใช้ช่องโหว่ทางภาษาเพื่อแย่งชิงทรัพยากรของรัฐ สร้างความเสียหายต่อระบบความไว้วางใจของสังคม และจบลงด้วยการบัญญัติกฎหมายขั้นสูงสุด เพื่อรักษามาตรฐานทางศีลธรรมขององค์กรเอาไว้ค่ะ และทำความเข้าใจเส้นทางของการเกิดกฎหมายนี้ ช่วยให้เราเห็นวิวัฒนาการที่ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับความซับซ้อนของมนุษย์นะครับ แล้วข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากเหตุการณ์ของพระธนิยะก็คือ ระบบสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยความไว้วางใจนั้น เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาสร้างอย่างยาวนาน แต่มันสามารถถูกทำลายลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ จริงครับ เพียงแค่การใช้เทคนิคทางภาษาหรือช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง ก่อนที่เราจะจบการสำรวจข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ มีประเด็นหนึ่งที่อยากฝากไว้เป็นคำถามปลายเปิดสำหรับผู้ที่ชอบเรียนรู้ได้ลองนำไปคบคิดกันต่อค่ะ ว่ายังไงครับ คือหากเราย้อนกลับไปมองเหตุการณ์เมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ยมนุษย์เราก็เริ่มเรียนรู้ที่จะหาช่องโหว่ทางคำพูด เพื่ออ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินส่วนรวม หรือทรัพย์สินของรัฐมาเป็นของตนเองอย่างแนบเนียนแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ ลองตัดภาพกลับมาในยุคปัจจุบัน ที่ผู้คนและองค์กรขนาดใหญ่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดในชั้นศาลทั้งเรื่องลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา หรือการตีความสิทธิ์ในการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัล ภาคคุ้นๆเลยครับ เรามักจะคิดว่าเรากำลังถกเถียงกันด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและกฎหมายที่ซับซ้อน แต่แท้จริงแล้วธรรมชาติของมนุษย์ในการพยายามค้นหาช่องว่างของข้อบังคับผ่านการตีความทางภาษา มันอาจจะไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยหรือไม่ ทิ้งไว้ให้ลองพิจารณากันดูนะคะ น่าคิดมากครับประเด็นนี้
สำหรับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางค้นหาความรู้ด้วยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ